เลือกซีนที่กินกล้วยหอม กินกล้วยหอม แล้วแพ้เราก็นอนอยู่บนเตียง มันเป็นซีนที่คุณหมอฟาราดาไม่มีสิทธิ์ที่จะนอนอยู่บนเตียงเลย เราเป็นคนรักษาตลอด แล้วทำไมต้องเป็นซีนนั้นด้วยอ่ะซีนนั้นเป็นซีนที่เอาแบบลำบากแล้วก็หน้ามืดที่สุดเลยแบบ อย่างเงี้ยถ้าเกิดเลือกได้ อยากเล่นอะ ออมว่าน่าจะเป็นฉากที่พี่หมอเย็บแผลค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าอยากลองจับอุปกรณ์ดูจริงๆอยากอยู่ในห้อง คือจริงๆตอนนั้นเราก็อยู่ในห้องแหละ แต่ว่าเราไม่ได้ยืนนะเรานั่งหลับตาอยู่บนเตียงอะนอนหลับตาอยู่บนเตียงออมคิดออกแล้ว อ่ะ ตอนนี้ออมหิวข้าวมาก นี่คือความลับ อันนี้ข้อหนึ่ง เปิดเผยแล้ว ข้อสองคือออมอยากกินขนมมากอยากกินมาหลายวันแล้ว ข้อสามคือออมคิดถึงอูนิ อ่า ออมอยากกลับบ้าน ไม่ได้อยากกลับไม่ได้อยากกลับบ้านเพราะอะไรนะ อยากกลับบ้านเพราะว่าคิดถึงอูนิมากเลยออมเป็นคนติดบ้านมากอะแล้วแบบพอง่วงๆเราจะชอบคิดถึงอูนิ หลิงก็เป็น ก็อยากกลับบ้านต่างจังหวัดไปกอดหมา Golden Angel ใช่ Golden Air แล้วก็อะไร แล้วก็อะไร ความลับก็คือหลิงสามารถกินกาแฟแล้วหลับได้ 3 แก้วต่อวันแล้วก็หลับได้เหมือนเดิม แล้วก็ความลับอีกเหรอ อะไรอีกอะความลับ เธอมีความลับกับเราเหรอ มี3 อย่าง มี3 อย่าง อยากกลับไปกอดหมา กินกาแฟ3 แก้วแล้วยังนอนหลับได้ แล้วก็อีกความลับหนึ่งก็คืออะไรดีอ่ะตอนนี้หลิงไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์โอเค ประทับใจมากที่สุด สเปรย์ สเปรย์อะไร นี่ คะ เป็นกลิ่น กลิ่นสเปรย์ไม่ได้กลิ่นหัวพี่หนิงอ่ะ ใช่ตอนนี้หลิงฉีดสเปรย์ ใช่มันไม่ใช่ หอม กลิ่น อยู่ มันไม่ใช่กลิ่นหัวพี่หลิงอ่ะตอนเนี้ยมันเป็นกลิ่นสเปรย์ปกติผมเขาจะใช้ยาสระผมอะไรก็ไม่รู้หอมมาก ส่วนหลิงน่าจะเป็นน้ำหอมขวดสีชมพูเพราะหลิงอะยืมเขาใช้ อ๋ออยู่ในกระเป๋า ใช่ กินนั่นแหละ หมายถึงว่าถ้าเรากดกันเหรอ ออมไม่เคยกดพี่หลิงหลิง เออ มีแต่ออมเรียกร้องความสนใจจากพี่หลิงหลิงอย่างเช่นหลิงหลิงควางอย่างเงี้ย ก็ใช่ เขาก็คงแบบอย่างเงี้ย น้องออมชอบทำอย่างเงี้ย เนี่ยไม่มีคุณไป ไม่กล้าทำเขาโกรธหรอคะ มีแต่เรียกร้องความสนใจไม่เคยกด ไม่เคย ขอให้ นี่ เนี่ย บอกคิดถึง เมื่อกี้บอกคิดถึง คิดถึงเหรอ ฮะ หลิง แต่ว่าหลิงอาจจะบอกคิดถึงหมาทุกวัน ก็คือต้องวิดีโอคอลมาทุกวันอยู่แล้ว ก็บอกคิดถึงก็รักนะมามีรักนะ อย่าลืมมามีนะ อย่าลืมว่ามีน้อง ส่วนเขารู้เรื่องไหมก็ไม่ หมายถึงบอกฉันรักคุณคือฉันรักหลิงหลิงเหรอหรือฉันรักใครก็ได้จริงๆออมก็บอกโอนิทุกวันออมก็บอกโอนิทุกวันบอกแม่ทุกวันเหมือนกันวิดีโอคอลอะไรอย่างเงี้ย ฮะคุณอยู่กับแม่ไม่ใช่หรอ คนละห้องไง อ๋อ น่ารัก อ๋อ ไม่จริงๆ น้องออม ก็เป็นอย่างเงี้ย ก็น่ารักแบบนี้แหละ มันก็จะมีความอ้อนของน้องออม มีความแบบเป็นกันเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทั้งเขาในโหมดทำงานและเขาในชีวิตจริงอ่ะเหมือนกันเลย คือออมไม่รู้ว่าคือออมไม่รู้หรอกว่าแบบพี่หลิงหลิงจะล่าเริงสุดได้ยังไงอ่ะแต่ว่าแบบคือเท่าที่รู้จักกันมา
พี่หลิงหลิงคือแบบเป็นคนที่อารมณ์ stable ที่สุดตั้งแต่เคยเห็นมาแล้วอะเราเป็นเนี้ยคือเขาก็ ค่อนข้างที่จะ วู้สวิง stable อย่างเงี้ย ก็ขอบคุณใช่ไม่เลยคำขอบคุณแล้วก็ ก็ขอบคุณที่ติดตามพวกเราแล้วก็หวังว่าพวกเราจะแบบอยู่กันเป็นนานๆนะคะ แล้วก็ติดตามผลงานที่เหลือของเราด้วยนะคะ มีอะไรที่จะพูดกับ ต้องเขียนบทภาษาจีนมาด้วย จริงเหรอ ใช่ 谢谢大家支持我们林还有 OM，然后如果有机会的话，也想跟你们见面，可以跟你们亲近一下，我们就会很开心。谢谢。谢谢快点！ขอบคุณละกัน ก็ยังขอ นี่คือความอ้อนของเขานะคะทุกคนก็ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันแล้วก็สนับสนุนกันไปตลอด มีอะไรที่อยากจะบอกอีกฝ่ายหนึ่งไหมหวังว่าเราจะได้ทำงานแบบนี้กันไปนานๆและหวังว่าคุณจะเป็นบัดดี้ที่ดีของเราแบบนี้ไปอีกนานๆค่ะ ขอบคุณที่เป็นบัดดี้ค่ะนะคะ ลิงออม ลิงออร์มเราว่าอันแรกเราว่าเซตแรก เซตแรกที่อยู่ห้องนอนค่ะ ใช่เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นเสื้อที่แบบคอมฟี่อ่ะ มันมีความโฮมมี่ ใช่มีความ comfy homey เหมือนเราอยู่บ้านด้วยกันอะไรอย่าง ใช่ เงี้ย ใช่ ค่ะ ใช่ ตรงไหน นี่ไงตอนนี้ไงอันนี้ขอเตือนพี่คุณถูกละยกออกแล้ว ไม่เล่นเลยอ่ะตอนนี้นึกฟัง นี่ไง ต้อง ตอนนี้ก็หัวใจเต้นแรง ฟัง แล้ว วันนั้นนึกฟัง เนี่ยหัวใจก็เต้นแรงแหละแค่สัมภาษณ์ก็ยังเต้นแรงเลย ก็จริงๆเราได้เวิร์กช็อปมาค่ะคุณครูก็สอนพวกเราว่าแบบสุดท้ายแล้วอ่ะการแสดงละครมันก็คือมันก็ยังเราเล่นให้เสมือนจริง แต่ว่ามันไม่ใช่ความจริงคือเราไม่ต้องเจ็บแบบเราไม่ต้องแบบ physically แล้วก็ mentally harm คือเราไม่ต้องแบบเสียใจจริงหรือว่าเจ็บตัวจริงอะไรอย่างเลยค่ะสุดท้ายแบบพอเราได้เวิร์กกับตรงนั้นเราได้เวิร์กช็อปกับตรงเราได้แบบฝึกตรงนั้นมา พอเราเล่นเราก็ไม่เป็นไรก็ออกมาเฉยๆคัดก็คือคัด ซีนที่ชอบมากที่สุดหรอต้องมีไหม ออมว่าน่าจะเป็นฉากที่เราเคยแบบให้สัมภาษณ์ไปด้วยกัน แล้วก็เป็นฉากเดียวกันก็คือฉากบอกเลิกกันที่ ไม่ ครั้ง ใช่ อ้าวไม่ใช่หรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่รักแรกพบปะ หลิงชอบมากที่สุดคือฉากที่หลิงอ่ะขอออมเป็นแฟน อันนั้นอ่ะคือซีนที่ชอบมากที่สุดที่หลิงคุกเข่าเลยอ่ะแล้วหลิงรู้สึกว่าภาพนั้นคือสวยมาก อันนี้อ้อมคือไม่รู้มาก่อนเลยแต่จำได้ว่าภาพอะสวยมาก ใช่หลิงชอบมากที่สุด แล้วพี่หลิงก็ต้องอุ้มออมขึ้นเขา ใช่แต่ว่าซีนที่น้องออมพูดอ่ะหลิงว่ามันท้าทายมากที่สุดแต่ว่าซีนที่ชอบที่สุดอ่ะคือซีนนี้ อ๋อคือหวานใช่ไหม ใช่ ออมรู้สึกว่าทุกซีนที่มันเป็นแบบซีนอารมณ์หน่อยนึงไม่ว่าจะเป็นแบบอารมณ์มีความสุขหรือว่าอารมณ์มีความเศร้าแต่เป็นซีนอารมณ์อะค่ะที่แบบรุนแรงเนี่ยเอาว่าอันนั้นอะแบบชอบหมดเลย เพราะว่ามันเหมือนแบบมันมีเพื่อนที่คอยส่งให้เราอะส่งพลังให้เรามี ชอบ พี่ห ซี นึ่ น ง อาร คอย มณ์ ส่งให้ คือต้องบอกว่าเพราะว่าเราแคสกันเยอะมากแล้วตัวละครมันใกล้ตัวทั้งสองคนมากที่สุดมันก็เลยแบบมันใกล้ตัวมากแล้วก็ถ้าพูดความต่างหรือว่าโหแทบจะไม่มีเลยอะแทบจะแบบใกล้เคียงมากอะ ออมว่าเหมือน ใกล้ตัวละคร เหมือนมันใกล้กันมากแล้วสมมติอย่างเงี้ยออมกับอะมีความต่างกันแค่ออมจะมีความแบบห้าวกว่าแบบมีความเป็นผู้ชายเยอะกว่าหมายถึงแบบจะแบบเขาเรียกว่าอะไรนะพี่วิซ่าที่แบบโหไม่ใช่แบบออมจะมีความแบบแข็งแรงกว่านิดนึงค่ะ แต่เขาก็จะแบบอ่อนไหวมากกว่าแค่นั้นเองอะที่เหลือเล่นเป็นตัวเองเลย แล้วพี่หมอฟาราดามีอะไรที่รู้สึกว่าแบบมันต่างกันปะ มันก็คงเป็นพาร์ทของมีอำนาจอะไรอย่างเงี้ยที่แบบ control ส่วนมากหลิงจะไม่ได้เป็นคนที่แบบ control ใครหรือว่าต้องอยู่เหนือกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่พ
พาร์ทของฟาราดาก็จะมีส่วนนี้ค่ะ เราก็แค่รู้สึกจริง หนักๆก็คือเรามองทุกครั้งที่เข้ากองก็จะมองน้องออมเป็นน้องเอิญแล้วซึ่งเราก็เวิร์กช็อปมาเราก็หาจุดที่เราชอบเขามาแทนตัวความรู้สึกของตัวน้องเอิญแล้วพอมันมีความรู้สึกปุ๊บมันมีความทรงจำแบบนั้นปั๊บมันแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยแค่เดินเข้าไปมันก็รู้สึกแล้ว ๆ ใช่ แล้วบวกกับเขาก็อยู่กับเราอยู่ข้างๆอยู่แล้ว ก็ประมาณนั้นนะคะ 10 เต็ม 10คือตอนนั้นอะนอกจากความสวยของพี่หลิงที่โดนน้ำแล้วเมคอัพยังไม่ละลายอะก็คือความหนาวมากเพราะเครื่องทำน้ำร้อนมันไม่เวิร์กอะแล้วมันแบบเที่ยงคืนอะตอนนั้นหนาวแล้วก็ง่วงด้วย ใช่แล้วก็หนาวมากๆแล้วคนก็เยอะก็เขินอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบเราก็ทำไปได้เพราะแบบทุกคนก็คอยเซฟเรานะคะไม่ใช่ไม่มีคนเซฟนะส่วนก็แบบเซฟก็โอเคอะแล้วก็รู้สึกว่าเป็นซีนแรกที่แบบเข้าด้วยกันแล้วเหมือนมันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเรารักพี่หลิงหลิงจริงๆว่ะเหมือนแบบเขาเป็นพี่หมอของน้องเอิญจริงๆอะนะตอนนั้นแล้วแบบเหมือนเราอยู่ด้วยกันอยู่บ้านเดียวกันมานานมากแล้วก็อันนั้นคือความรู้สึกแปลกๆที่เด้งเข้ามาในหัวตอนที่ถ่ายซีนนั้นนะคะหลิงจำได้ว่าวันนั้นบรรยากาศดีมากบรรยากาศมันดีมากมีฟองแล้วก็มีเทียนอะไรอย่างเงี้ยใช่ซึ่งหลิงคิดว่าฉากนั้นมันอินเลิฟกันไม่ยากเลยเพราะว่าบรรยากาศต่างๆแล้วก็บวกกับคู่เล่นของเราด้วยยิ่งทำให้เราอินกับซีนนั้นซึ่งน้องออมก็เก่งอยู่แล้วให้10 ถ้าให้หลิงเลือกนะเป็นครั้งแรกที่หลังจากเราขอเป็นแฟนมันน่าจะมีกอดแรกแล้วก็ถึงเช้าซึ่งมันมีเป็นที่มาของเจ้าความรักกับเจ้าหัวใจครั้งแรกคือสำคัญที่สุดในสำหรับเรานะใช่ใช้แค่กอดเหรอวันนั้นอะมันเริ่มจากกอดแหละมันเริ่มจากกอดแหละน้องของออมเหรอออมคิดไม่ออกอะซีนแรกที่แวบขึ้นมาในหัวมันคือกอดที่แบบเพิ่งกลับมาเจอกันมากกว่าคือจริงๆกอดมันอบอุ่นหมดแหละเพราะถ้าเราได้กอดคนรักแต่ว่าเราเหมือนพอเราเสียอะไรไปครั้งหนึ่งอะค่ะแล้วเราได้เขากลับมาคือตอนนั้นเป็นฉากที่เราจะโดนรถชนจำได้ปะแล้วเธอดึงเรามาที่อยู่หน้าโรงพยาบาลที่แล้วก่อนนั้นอะคือแบบต่อให้เขาโกรธเราอยู่อะแต่เรารู้สึกถึงความอบอุ่นเยอะมากทำให้เรารู้สึกแบบร้องไห้ออกมาเลยตอนนั้นคือแบบออมเล่นออมก็ร้องไห้ออกมาเลยแบบมันเหมือนแบบมันคิดถึงมันแบบอบอุ่นจังเลยอยากกลับไปกอดแบบนี้จังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะออมทาสีเดียวกันทั้งเรื่องก็จะเป็นสีชมพูของนี้เป็นสีส้มใสๆสีส้มนูดส้มนูดของออมเป็นสีชมพูแบบชมพูอ่ะใช่ด้วยที่ว่าแบบน้องอ้องเป็นคนผิวขาวอยู่แล้วยิ่งทาชมพูก็จะยิ่งแบบขึ้นก็จะเป็นสีชมพูของเราก็คงเป็นสีส้มแหละค่ะเพราะว่าพี่หลิงเขามองกับสีนูดแล้วทั้งเรื่องรวมถึงชีวิตจริงเขาก็จะชอบทาสีนูดเราก็ถามเขาอยู่บ่อยๆว่าใช่ลิปของไรหรอพี่หลิงอย่างเงี้ยเราก็แบบแอบถ่ายรูปอะไรอย่างงี้มาบ้างอะไรอย่างเงี้ยจริงเหรอแอบถ่ายด้วยเหรอเนี่ยความลับเปิดเผยแล้วความลับเปิดเผยแล้วค่ะเป็นแบบนี้แหละถ้าทุกอย่างเกิดขึ้นจริงในซีรีส์นะออมว่าถ้าไม่แต่งงานก็เสียใจแล้วอะคือรักกันขนาดนี้คุณแต่งงานกันเถอะนึกออกปะแล้วเนี่ยเราจบด้วยการแต่งงานอะซึ่งแบบแต่งเลยเชียร์ให้แต่งอย่างเงี้ยหลีกว่าซีรีส์มันคือจบสวยอยู่แล้วแต่ว่าอยากเพิ่มแบบหลังจากแต่งงานอะเพิ่มแบบการใช้ชีวิตปกติของเราไปอะไรเงี้ยหลังงานแต่งมันก็สำคัญมีลูกไหมฮะมีลูกไหมก็จะไม่มีแบบเลี้ยงรับเขาเรียกว่า adopt no adopt รับเลี้ยงเขาเรียกว่ารับเลี้ยงมาอะไรไม่มีหรือว่าเลี้ยง Golden Angel ก็อาจจะแบบน้องสมาชิกในบ้านอะไรเงี้ยคุณเลี้ยงแต่งน่าสนใจคุณเลี้ยง Golden ใช่ไหมแล้วเลี้ยงปอม
ดูอารมณ์เหรอก็คุณข้างๆ คุณข้างๆสำคัญอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่มีเขาเราก็ไม่เห็นภาพอะค่ะ ใช่ หรือไม่มีคู่เล่นอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าไม่มีคำแนะนำจากผู้กำกับอย่างเงี้ยเราก็ทำไม่ได้หรอกเราต้องมีแบบเพื่อนที่ดีในการร่วมงานอะ ใช่ แล้วอะไรดีๆก็จะตามมาเอง อืม ตลอด เขาก็ช่วยดู อืม ผมหน้าผมชุดอะไรอย่างเงี้ย เช่นกันค่ะพี่หลิงหลิงก็คอยดูผมออมคอยดูหน้าออมแบบพี่หลิงหลิงมีอะไรติดหน้าออมไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบพี่หลิงหลิงออมอ้วนปะอะไรอย่างเงี้ยออมจะถามเขาเป็นประจำว่าแบบแหนมปะแบบมันอ้วนปะอะไรอย่างเงี้ยคือจะเป็นคนแบบไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองแต่ว่าจะมีแบบจะมี ชอบบอก เพื่อน ว่าตัวเองอ้วนขึ้นแล้วหลิงก็จะบอกไม่อ้วน ให้มั่นใจ แล้วใช่เขาเป็นคนทำให้เรามั่นใจขึ้นในทุกๆด้านเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางครั้งจนเราติดนิสัยแบบอยู่กับพี่หลิงหลิงแล้วก็แบบอย่างนี้ใส่พี่หลิงหลิงอะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่ใช่ เพราะว่าเป็นแบบ communicate อะ communication is key อะ like we have to talk แบบเราต้องคุยกันว่าแบบจุดมุ่งหมายของเราคืออะไรโกงไง คือ ใช่ อ๋อโอเคก็คือเปิดใจตั้งแต่แรกแล้วที่แบบอยู่ตั้งแต่ตอนเวิร์กช็อปอะไรอย่างเงี้ยก็คือเราตั้งเป้าไว้เหมือนกันแล้วก็ไปเป้าหมายนั้นไปด้วยกัน ใช่แล้วก็บอกเหมือนเรามีการถามกันนะว่าแบบเธอชอบให้เราทำอะไรไม่ชอบให้เราทำอะไร แล้วการที่เราทำแบบเนี้ยเธอสบายใจหรือเปล่า แล้วจุดมุ่งหมายของเราคืออะไร จุดมุ่งหมายของพี่หลิงหลิงคืออะไร สุดท้ายมันก็ไปด้วยกันได้อะคือคำตอบเราตรงกันก็ไปด้วยกัน อันนี้พอถามแล้วอ่ะหลิงอ่ะไม่เคยรู้อดีตของเขาเลย ไม่เคยถามถึงเรื่องอดีต ใช่ คือเราอ่ะรู้จักกันมาก่อน เพราะว่า acting แต่ว่าไม่เคยถามถึงว่าอดีตเป็นยังไง เรารู้จักกันที่ acting class ใช่ เมื่ ก็ อ คือ 5 ปีที่แล้ว ใช่ถามแค่เรื่องปัจจุบัน อดีตเป็นยังไงไม่เห็นต้องสนใจเลยค่ะ คือสุดท้ายแล้วคนณปัจจุบันไม่ใช่แค่พี่หลิงหลิงนะแบบต่อให้แบบคนรอบตัวเราอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าปัจจุบันเขาดีกับเราจริงใจกับเราเป็นคนที่ดีนิสัยดีอ่ะ อืม มันก็แค่นั้น อืม good partner จบ ก็ถ้าใจซ่อนรักกระแสดีก็ไม่แน่นะ เราก็อาจจะได้เจอกันอีกหรือเปล่าไม่รู้เน ก็ อะ ขอให้เป็นอย่างนั้นค่ะ ขอให้กระแสออกมาแบบปังๆเลย เราจะได้แบบทำงานด้วยกันอีกอะไรเงี้ย เพราะว่าคือมันไม่ใช่แค่สบายใจที่ทำงานกับเขาแต่มันสนุกด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็อยากจะให้ journey นี้มันยืดยาวต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ ยังไงดีอะเราทำตามพี่หลิงนะโอเคท่านี้ละกัน เอามาหลิงวางไว้ได้ไหม ได้ ท่าที่หนึ่ง 1 2 3 มาแมวมาหนึ่งสองสามอีท่าที่สามอะไรดีนี่เหรอ 1 2ปักจุทั้ง ท่าที่สี่แล้วสี่คืออย่างนี้เลยกับ เพราะ1 2 3 4 5ท่าที่5ครับ แม่น แม่น อ่ะ คือมันเบื่อแล้ว คือมันแมนๆพี่หนิงแมนๆพี่หนิงแมนๆ1ทำเหมือนท่าผู้ชายเตะบอลอะ